เต่าเก่าๆคันเดียวบ้านเนี่ยต้องอาศัยบ้านเมียอยู่เลยถ้าไอ้ความทะเยอทะยานที่คุณพูดเนี่ยมันหมายถึงผมจะต้องไปคดโกงบ้านเมืองคนอย่างผมไม่ทำไม่ได้หรอกแล้วคุณล่ะถ้าอยากได้โน่นได้นี่นักแล้วก็ทำไมไม่หัดทำงานบ้างนะไม่ใช่ดีแต่แต่งตัวสวยไปวันหนึ่งคุณมันไม่มีน้ำยาเมียคนเดียวเลี้ยงไม่ได้เลยก็ใช่สิใช่ผมมันมีน้ำยาคุณเนี่ยถึงต้องไปพึ่งน้ำยาอีกศอกมันไงคุณพูดคุณคิดหมายความว่าไงยศมันนี่เดี๋ยวนี้นะมาพูดกับฉันให้รู้หยุดดีกว่าหยุดคุณไม่ต้องมาพูดแล้วพูดแล้วคุณทีไรจะมีเรื่องนะไม่หยุดฝากตาอามด้วยนะคะแม่อย่าไปเลยนะครับแม่อยู่กับอามที่นี่นะครับอามปล่อยแม่เถอะนะลูกนะแม่จำเป็นต้องไปทำไมครับแม่ไม่รักอามแล้วเหรอครับแม่รักอามมากที่สุดกว่าสิ่งใดทั้งหมดเลยนะลูกนะแต่อามต้องเข้าใจแม่ไม่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยู่ที่นี่ก็ดีนี่ครับแม่อามรักบ้านหลังนี้รักคุณแม่อย่าไปเลยนะครับแม่อามเป็นเด็กแม่อามไม่เข้าใจเป็นเด็กดีนะลูกนะแม่ก็ต้องไปเลยดูไปนะคะจ้ะปล่อยแม่เข้าไปเถอะลูกไปไหนฮะใส่ไปเรียบร้อยวิญญาณยังไงเนี่ยเสื้อแสงมันหลวมแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งไปไหนนะ ขอบคุณค่ะลุงน้อมครับขอบคุณค่ะ สิครับคุณหนู ขอบคุณค่ะลุงเผา โอ้ยไม่ต้องไหว้ผมแล้วครับคุณหนู ทำไมมุกจะไหว้ลุงเผาไม่ได้ล่ะคะ ลุงเผาทำงานกับคุณพ่อตั้งแต่ก่อนมุกเกิดอีกอะเดี๋ยวมุกขอตัวไปหาคุณพ่อกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมุกมาคุยด้วยใหม่ ครับผม ลุงเผาอะมุกเองค่ะยิมุกยิมุกสวัสดีค่ะแม่คิดถึงจังเลยว้าวแต่งชุดนักศึกษาขึ้นเหมือนกันนะเราคิดถึงแล้วทำไมไม่ไปหามุกบ้างเลยอะคะพี่เมย์กลับมาตั้งหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอใครจะกล้าไปบุกถ้ำเสือเลยยะพี่เมย์ก็พูดเข้าเดี๋ยวในแม่ได้ยินจะเสียใจแย่เลยนะคะสมก็เป็นลูกในแม่เลยนะยะแตะไม่ได้เลย ไม่เอาแล้วค่ะไม่พูดเรื่องชวนทะเลาะดีกว่า นานๆทีจะได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นะคะทานข้าวอะไรไปบอกเรื่องรถด้วยนะคือพ่อขอโทษนะลูกนะความจริงวันนี้ก็ตั้งใจไปทานข้าวด้วยกันนะแต่ว่าพ่อมีงานต้องไปฉลองตำแหน่งใหม่คุณอุดมเขาก็เอาไว้วันหลังก็แล้วกันเดี๋ยวเอางี้เพราะว่าเดี๋ยวเอานี่ไปนะพ่อให้ในฐานะที่ว่าเอ็นติดนะอยากจะซื้ออะไรอยากได้อะไรก็ไปซื้อเลยนะลูกนะพ่อให้ลูกไปดูทำหน้าสิเดี๋ยววันหลังค่อยนัดกันทานข้าวใหม่นะนี่มุกได้เช็คแล้วจะเอาอะไรอีกไปกันเถอะพ่อเราเลทละไปแม่พ่อไปก่อนนะแล้ววันหลังเราค่อยนัดทานข้าวกันนะจ๊ะนี่เราอะหัดทำตัวอย่างพี่เมย์เขามั่งสิออกงานกับพ่อกับแม่บ้างหมกตัวอยู่กับบ้านคุณย่าเป็นยายแก่ไปได้รออยู่แถวนี้ก่อนละกันใครมานึกว่าใครมาทำอะไรไม่ทราบนี่ฉันคุยด้วยอะเรื่องอะไรมาเดินหนีฉันแบบนี้ไม่มีมารยาทเอาซะเลยอ้าวสิอะไรอะลูกแขกไม่ได้รับเชิญค่ะป๋าอ๋อรอพบแม่ครับลำดวนปล่อยให้เข้ามาที่นี่ได้ยังไงแขกไปใครมาก็ไม่เห็นเข้าแล้วจะว่ายังไงไม่รู้เรื่องเลยนี่ลำดวนเดี๋ยวถ้านายนี่กลับนะช่วยค้นตัวด้วยว่าไม่ได้เอาอะไรกลับไปได้ค่ะในสมบัติพวกคุณเนี่ยผมไม่อยากได้หรอกแล้วที่แม่แกสูบเลือดจากป่าฉันไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ล่ะมันก็เรื่องของแม่กับพ่อคุณนะสำหรับพวกเราคุณตาคุณยายก็ไม่เคยเอาเงินของแม่มาใช้สักบาทเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกพวกเราแบบนี้นะอย่าไปนิยายไปหน่อยเลยใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าแม่แกฉันเป็นยังไงคะคุณศาสิการที่สามีจะเลี้ยงดูภรรยามันก็เป็นเรื่องปกตินี่คะแล้วถ้าฉันจะเผื่อแผ่ไปถึงใครมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันและฉันก็ใช้ในงบในส่วนที่คุณโศกเขาจัดให้ไม่เชื่อก็ไปถามคุณโศกสิคะภรรยาเหรอฉันไม่เคยนับว่าเธอเป็นภรรยาป่าได้ซ้ำทะเบียนสมรสก็ไม่ได้จดงานแต่งก็ไม่ได้จัดเธอหอบผ้าหอบผ่อนตามมาอยู่กับป่าฉันเองแท้ๆฉันไม่เคยคิดนะว่าเธอเป็นภรรยาของป่าฉันด้วยซ้ำไม่เป็นไรค่ะคุณศักดิ์ศรีไม่นับแต่คุณโศกเขานับนี่คะไม่อย่างนั้นน่ะจะให้ดิฉันเปลี่ยนนามสกุลเหรอ